สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษที่น่ารักทุกคนนะคะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับทิปในช่องทิปแองเจิลทิปทาโร่กันนะคะทำหลายช่องจะลืม นะคะมาพบกันกับแม่หมอกันในช่องนี้ซึ่งแม่หมอจะมาพาเพื่อนๆดูนะคะจันทรุปราคาวันที่7-8กันยายน2568แต่ว่านะคะแม่หมอก็ทำคลิปในวันนี้พอดีเลยนะคะเพื่อนทีนี้ในหัวข้อของแม่หมอก็คือพระจันทร์สีเลือดจันทรุปราคาก็คือ เขาจะมีดวงจันทร์เขาจะเป็นสีแบบส้มอมแดงนะคะเพื่อนๆก็เลยเรียกว่าพระจันทร์สีเลือดนะคะซึ่งหลังจากนี้ชะตาของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางใดหลังจากที่เกิดจันทรุปราคาในช่วงเวลานี้นะคะมาดูกันภายใน6เดือนนี้นับตั้งแต่วันที่เพื่อนๆมาพบเจอคลิปนี้นี่คือดวงชะตาของคุณชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษหากเพื่อนๆทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่าแต่ถ้าไม่ทราบก็ไม่เป็นไรดูเป็นราศีแทนได้นะคะทุกคนราศีเมษนับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่13เมษายนนะคะไปจนถึงวันที่14พฤษภาคมนั่นเองมาดูกันด้วยไพ่3สำรับนะคะไพ่ใหญ่ยักษ์ไพ่มันใบเนี้ยใหญ่ดีนะคือจริงๆอะเปลืองพื้นที่ว่าวางแบบยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สับยากแต่ว่าไม่หมอมันใหญ่ดีหนานะคะเพื่อนหมอชอบอยู่นะแล้วก็ไพ่ลมชาตินะคะไพ่นิยมมาดูกันด้วย3สำรับนะคะมาเริ่มกันเลยด้วยไพ่ใหญ่ๆก่อนนี่แหละนะคะสับก่อนได้ถ้าจะสับแบบนี้เอาเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็ขอให้น้อมรับแต่พลังงานดีๆรับแต่พลังงานบวกๆไปอันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเหนือสิ่งอื่นใดการดูดวงเป็นเพียงไกด์ไลน์ดวงชะตาชีวิตให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเองมีสิทธิ์ที่จะเลือกดวงชะตาชีวิตกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองโดยการกระทำนั่นแหละนะคะมาดูกันนะคะว่าชะตาชีวิตของคุณเมื่อหลังจากวันที่7ที่8กันยายนไปแล้วพระจันทร์สีเลือดนะคะบางคนอาจจะกลัวฟังแค่ชื่อจันทรุปราคาพระจันทร์สีเลือดทำไมดูทรงน่ากลัวจังแต่อย่าวิตกกังวลไปในดีมีเสียในเสียก็มีดีในเรื่องราวร้ายๆจะย่อมมีเรื่องราวดีเสมอซ่อนอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะคะมาดูกันแต่ว่าพลังงานของชาวเมษจะเป็นอย่างไรชาวเมษก็คือดวงเมืองประเทศไทยนั่นแหละนะคะมาดูกันดวงเมืองประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนับจากนี้6ไปก็เหมือนกับชาวเมษเหมือนกันนะคะอยากรู้ว่าดวงเมืองประเทศไทยเป็นแบบไหนให้ยึดหลักกับการดูชาวราศีเมษไว้เลยนะคะเพื่อนมาค่ะมาดูกันทรึงโอ้โหชาวเดือแบกเหนื่อยหน่อยนะหนักหน่อยนะหากเท่าอะไรที่แบกเบาได้อะไรที่วางได้ก็วางลงบ้างเดี๋ยวจะแบกสลังแอนอาจจะมีความรับผิดชอบมากมายในช่วงเวลานี้งานล้นมือศักยภาพความสามารถของคุณเยอะแยะไปหมดที่จะต้องแบกรับผิดชอบอะไรนู่นนี่งานหลักงานล้วงงานสารพัดอะไรต่างๆนานาที่จะต้องคือหนักพอสมควรแหละนะคะสำหรับสีแบบหนักพอสมควรคือไม่หนักสมควรหรอกหนักที่สุดนั่นแหละมัน10กระทาขึ้นมาเลยเต็มแม็กเลยทีเดียวนะคะแต่บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าแม้ว่าจะมีความรับผิดชอบมากมายทำอะไรเยอะแยะมากมายก็ตามทีในตัวตนของคุณเอง10กระทายังหมายถึงคุณเป็นคนที่เก่งสามารถจัดการกับทุกอย่างได้ในช่วงเวลานี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่าหลังจากที่การเดินทางของคุณเหนื่อยมากๆแล้วและยังต้องแบกต่อไปในช่วงเวลานี้แต่มันจะมีเรื่องราวดีๆซ่อนอยู่แล้วหลังจากนั้นคุณจะประสบความสำเร็จหลังจากที่คุณภาคเพียรแล้วก็การรับผิดชอบของคุณนะคะจะบ่งบอกถึงความสามารถของคุณนั่นแหละนะคะว่าคุณรับผิดชอบอะไรได้มากมายหลายอย่างนะคะบางครั้งถ้าใครที่ทำงานด้วยตัวคนเดียวยืนด้วยลำแข้งของตนเหมือนได้หมอเนี่ยนะคะเพื่อทำทุกอย่างคนเดียวอันนี้ใช่เลยพลังงานนี้เลยนะคะเป็นชาวดูไบเลยต้องรับผิดชอบกับทุกสิ่งกับทุกอย่างเหนื่อยเลยนะแต่ว่าหากถ้าเรายึดหลักกับสิ่งที่เราทำเลือกกับในสิ่งที่เราชอบเดินไปแม้ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จแต่เราจะมีความสุขกับการที่เราเดินไปเรื่อยๆแม้ว่าเหนื่อยแล้วก็หยุดพักเรามีกำลังแล้วก็เดินไปต่อนะคะเพื่อนๆมาดูกันต่อนะคะบางทีจะหมายถึงงานล้นมือนะคะความลุ่มหลงมัวเมาในช่วงเวลานี้คุณอาจจะชอบนนอยากทำนี่อยากอะไรไปเรื่อยเปื่อยไปหรือลุ่มหลงกับอะไรไม่รู้แหละเรื่องของการเงินผลประโยชน์อะไรแบบนั้นหรืออาจจะหมายถึงถูกผูกมัดเรื่องของผลประโยชน์ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกับสภาวะนี้ก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่าอะไรนั่นตัวตนของคุณเองเป็น10คาถาขึ้นมาก็คือถูกผูกมัดด้วยความต้องทำอะไรให้มัน
ต้องเร่งรีบหาเงินมาจ่ายหนี้มาโปะบ้านลดอะไรในสิ่งที่คุณเป็นหนี้เป็นสินอะไรต่างๆนานาหรือว่าถูกผูกมัดกับการขาดอิสรภาพกับเรื่องของเฉพาะผลประโยชน์ของคุณช่วงเวลานี้นะคะเพื่อนๆบางคนที่ต้องขออนุญาตเตือนก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่ไม่ได้เป็นเช่นนี้ก็ผ่านไปได้นะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรสีเทาสีดำหรือจะทำให้ตนเดือดร้อนบางคนอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับงานที่ผิดกฎหมายไหมหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ถ้าหากไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ไม่ได้เป็นไรนะคะเพื่อนแต่ว่าหากถ้าไปยุ่งเกี่ยวอาจจะทำให้เดือดร้อนแล้วก็เจอสภาวะแห่งความได้ไม่คุ้มเสียคุณจะขอบคุณไพ่แห่งขอบคุณไพ่พิเศษนะขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างกับภพเรือนสหัชชะเพื่อนพ้องสิ่งเรารอบข้างกันข้าวสองคุณของคุณช่วงเวลานี้จะมาดีก็ดีจะมาไม่ดีจะเป็นแบบไหนก็ช่างแต่ว่าคุณจะขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้จากการเติบโตและเติบใหญ่มากขึ้นได้ซึ่งผลประโยชน์กับไม่รู้แหละจะได้จะเสียอะไรแต่คุณขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณโชคชะตาชีวิตที่จะเป็นไปแบบไหนคุณยอมรับนับถือกฎแห่งธรรมดาขอบคุณที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดใจขอบคุณที่มีปัญหาหรืออุปสรรคเรื่องของหน้าที่การงานทำ บางคนอาจจะเดินทางหรืองานล้นมืองานเยอะปวดใจกับทุกเรื่องราวปวดใจกับบุคคลในสังคมอะไรมากมายที่ไม่ได้ดั่งใจของคุณแต่คุณจะขอบคุณซึ่งมันหมายถึงว่าอะไรมันพลิกค่ะชะตามันพลิกร้ายกับกายดีซึ่งไพ่พิเศษนั่นคือไพ่ขอบคุณนะคะถ้าหากไม่มีไพ่เมื่อกี้ขึ้นมายังหมายถึงว่าคุณเองจะปวดใจแต่ทีเนี้ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณจะได้ขอบคุณกับทุกอย่างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจมันทำให้คุณรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วทำให้คุณเติบใหญ่มากขึ้นเรียนรู้จากการที่จะใช้ชีวิตอย่างเติบโตแล้วก็ไม่ประมาทต่อการดำรงชีวิตนั่นแหละคุณจะได้ขอบคุณกับทุกอุปสรรคที่จะเข้ามาแล้วคุณจะพร้อมที่จะเติบโตและก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยรักสามเสาเราสามคนบางคนอาจจะเคยทำงานในสังคมแล้วมีปัญหาอุปสรรคคนในสังคมแย่งชิงดีกันสารพัดหาเรื่องหาเราหาปัญหาอะไรให้กับคุณต่างๆนานาแต่คุณจะได้ขอบคุณแล้วมันจะเป็นพลังงานของการคลายความแบบถ้าใครที่มีปัญหาอุปสรรคแบบนั้นก็คือยึดติดอีโก้อัตราตัวตนหรือว่ายึดเราเป็นเราเขาเป็นเขาอะไรแบบนี้ยึดพลังของความยึดถ้าหากเราขอบคุณและปล่อยผ่านไปคือการปล่อยวางแล้วคุณจะสบายใจตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะก้าวข้ามกับทุกอย่างไปได้หัวใจที่บริสุทธิ์ของคุณนั่นแหละนะคะแต่มันเป็นไพ่ที่ดีนะเพื่อนๆก็คือเขาทับกับไพ่พิเศษต่อให้จะเป็น3 ดาบแต่ก็ทับไพ่พิเศษแล้วมันแปลว่าร้ายกับกายดีเลยอะตอนนี้นะคะเพื่อนๆแล้วนี่คือเอาเลยราชาโชคพลังงานของราชาแห่งเหรียญเนี่ยนะคะเพื่อนๆราชาโชคความสำเร็จความร่ำรวยแต่มาในเรือนของบ้านอาจจะหมายถึงเจ้าที่บ้านอาจให้โชคให้คุณใครอยากค้าบ้านหรือบางคนอาจจะลุ่มหลงมองกับการทำสร้างบ้านตกแต่งบ้านหมดเงินไปกับการจับจ่ายซื้อบ้านของตกแต่งภายในบ้านอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะหรือว่าจะเกี่ยวเนื่องกับบ้านแต่ทีเนี้ยเจ้าที่บ้านของคุณนะอาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณทำบุญทำกุศลสวดมนต์สวดพรหรือทำศีลสมาธิและปัญญาและอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านนะเลยอย่าลืมสร้างการให้ทานนะคนยิ่งให้ยิ่งได้นี่หมายถึงเจ้าที่ของคุณอาจจะเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นเจ้าที่ใหญ่ซึ่งจะให้ซึ่งผลประโยชน์ก้อนใหญ่กับคุณเลยทีเดียวเนี่ยนะคะเพื่อนๆหรือยังหมายถึงคุณเองนี่แหละที่จะเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่เติบโตมากขึ้นเรียนรู้การที่ว่าคุณแบกรับอะไรมากมายหลายอย่างแล้วขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งทำให้คุณเติบโตและมั่งคั่งได้จนถึงทุกวันนี้เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนบางคนอาจจะค้าบ้านขายบ้านหรือมีความมั่นคงมากขึ้นเพราะเรือนบ้านคือความมั่นคงแล้วราชาโชคขึ้นมาคุณไม่ต้องวิตกกังวลชะตาของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบร่ำรวยมากขึ้นได้เงินก้อนใหญ่มากขึ้นเห็นโชคก้อนใหญ่มากขึ้นแต่ถ้าบอกแบบนี้มันก็แล้วแต่บุญบารมีหรือวาสนาของแต่ละคนว่าทำทานบารมีมามากน้อยสักแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับก้อนใหญ่แต่ละคนนะมันได้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าการเงินนะอันนี้ไม่หมอคอนเฟิร์มนะจริงๆนะคะพลังงานของการเปลี่ยนแปลงพระจันทร์สีเลือดบางคนอาจจะลุ่มหลงมุมมองกับการทำงานต้องรับผิดชอบอะไรมากมายหลายอย่างแต่ทีเนี้ยเมื่อคุณขยันนะเมื่อคุณรับทุกอย่างเลยรับจ็อบพิเศษทำอะไรที่มันเป็นเงินหมดคุณเอาหมดเลยตอนนี้คุณเห็นเงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนะคะบางคนอาจจะค้าบ้านค้าที่ดินค้าสังหาริมทรัพย์ได้เงินก้อนใหญ่มากแน่นอนนะคะ
นั่นการเริ่มต้นพบเรือนปุตตะบุตรหลานบริวารไอเดียใหม่สิ่งใหม่ๆหรือว่าสิ่งที่จะเริ่มต้นกับคุณในชีวิตของคุณอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นที่จะมีใครนำพาซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณกับการเริ่มต้นอาจจะหมายถึงคนอายุน้อยๆก็ได้หรือบริวารก็ได้แค่ใครที่มีบริวารหรือยังหมายถึงว่าพนักงานบริวารนั่นแหละนะคะเพื่อนๆทีนี้อาจจะหมายถึงตัวตนของเพื่อนๆเองก็ได้พลังงานของไพ่6 ถ้วยนะคะเพื่อนๆซึ่งเป็นไพ่ที่จะมีคนมามอบความสุขให้กับการเริ่มต้นชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจากแบบเรื่องราวร้ายๆจากร้ายกับกลายเป็นดีเนี่ยเปลี่ยนเลยเพราะว่าอะไรเพราะคุณปล่อยวางหากคุณปล่อยวางแล้วเดินทางสายมัชฌิมานะเพราะว่าไพ่ขอบคุณขึ้นมาคือไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกับใครหรอกอะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนแต่คุณจะก้มหน้าก้มตาทำงานของคุณอย่างหนักเพื่อที่จะได้มาซึ่งผลประโยชน์เราไม่ได้คือเติบโตมากขึ้นกับการที่จะใช้ชีวิตนะคะเพื่อนอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรกับใครหากว่ามีปัญหาอุปสรรคคุณก็จะแก้ไขกับทุกๆปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีนั่นเอง การรอคอยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยบ้างกับที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นี่คือในเรือนของอลินะคะยังหมายถึงว่าคุณเองเป็นบุคคลที่ชอบช่วยเหลือผู้คนการที่คุณเป็นคนใจดีชอบเสียสละทำทุกอย่างเพื่อสังคมมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยใจบ้างกับบางเรื่องกว่าจะได้มาในบางสิ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนี่แหละพลังงานนี้แหละที่มันสะท้อนย้อนมาให้กับคุณและบางครั้งก็อาจจะเหนื่อยใจกับการรอคอยอะไรบางอย่างแต่ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะพลังงานของแฮงก์แมนคือการรอคอยก็ได้หรือพลังงานของการใจดีก็ถูกเอารัดเอาเปรียบมันเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละนะคะเพื่อนๆก็จะมีอลิมีคนคอยจ้องแบบอุ้ยง่ายอะไรแบบเนี้ยแบบไม่อะไรเลยง่ายๆแกล้งได้รังแกได้หรือคดโกงเรื่องของผลประโยชน์ได้หรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ทีนี้คุณเรียนรู้กับการที่จะเติบใหญ่มากขึ้นแล้วคุณก็ขอบคุณกับทุกกับสิ่งที่เคยทำให้กับคุณไม่ได้ดั่งใจนะที่ผ่านมาอะไรแบบนี้นะคะอย่างที่เราก็รู้กันอยู่ดีว่าเรื่องของสังคมนะถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของดวงเมืองประเทศไทยเห็นไหมคะพวกเรือนคือไว้ใจไม่ได้หรอกคือในเรือนของสหชะการเข้าสังคมคือคนในสังคมวงกว้างที่ออกไปเพื่อนบ้านก็ได้นะคะเรียกว่าเพื่อนบ้านก็ได้ไว้ใจไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทนั่นเองนะสำหรับถ้าเป็นถามถึงเรื่องดวงเมืองประเทศไทยก็เหมือนกับตัวตนของคุณเองก็เหมือนกันคุณก็จะขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ทำให้เติบโตแต่คุณจะไม่ประมาทไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเรียนรู้จากการที่ว่าโอ้เนาะหากคุณใจดีแล้วการใจดีของคุณทำให้บุคคลเหล่านั้นมากลั่นแกล้งหรือมาทำร้ายเอาผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณละได้วางได้ให้ได้ไม่โต้ตอบแต่ตอนนี้คุณเรียนรู้จากการเติบใหญ่มากขึ้นแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรกับใครเลยมุ่งหน้ามุ่งตาแล้วก็มุ่งหน้ามุ่งตาคือก้มหน้าก้มตาทำแต่อาชีพการงานของคุณคือความรับผิดชอบของคุณเยอะมากมันบ่งบอกถึงศักยภาพความสามารถของคุณเลยทีเดียวแล้วคุณก็จะได้เงินก้อนใหญ่แล้วสิ่งใดที่คุณลงทุนลงแรงอะไรไว้แล้วคุณก็ทำอะไรที่แบบก้มหน้าก้มตาเห็นไหมอย่างนี้ที่บอกไปใช่เลยคุณเพียรที่จะสร้างฐานะให้กับตัวเองสำหรับไพ่8 เหรียญเนี่ยนะคะคือการขยันการทุ่มเทยิ่งขยันมากคุณยิ่งรวยมากเนี่ยพลังงานของไพ่ใบเนี่ยนะคะเพื่อนยิ่งขยันยิ่งมีความใส่ใจในรายละเอียดเครื่องไม้เครื่องมือในอุปกรณ์ของคุณเหมือนกับดังช่าง10 โหมซึ่งงานไม่ดีคุณจะแก้ไขแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วต้องให้ดีที่สุดต้องเนี้ยที่สุดแล้วคุณได้มาซึ่งพลังงานแห่งความรักความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและเมตตาเห็นการกระทำของคุณแล้วเพราะว่าคุณใส่ใจในรายละเอียดเพราะคุณตั้งใจทำงานจริงๆเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมอะไรแบบเนี้ยนะคะและไพ่ใบนี้อยู่ในเรือนของปัตตานิคือความรักซึ่งยังได้พลังงานมาจากนี่แหละคนรอบข้างคนรอบตัวของคุณจะเห็นว่าคุณเอาจริงเอาจังกับการทำงานเป็นคนที่ละเอียดแล้วใส่ใจกับหน้าที่การงานของคุณหรืออะไรแบบนี้นะการที่เป็นคนยิ่งขยันคุณยิ่งได้ซึ่งผลประโยชน์แล้วหากถ้าคุณเป็นคนโสดก็ยังหมายถึงว่าคุณจะขยันทำมาหากินมากในช่วงเวลานี้ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินนะพูดง่ายๆแล้วคุณก็จะได้เงินมาเงินก้อนเข้ามาเนี่ยในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตนแล้วก็เจ้าที่ของคุณดีมากเจ้าที่บ้านนะคะเพื่อนบางทีอาจจะหมายถึงบ้านให้โชคบางคนที่ทำอะไรธุรกิจที่เกี่ยวกับบ้านหมายถึงว่าทำงานในบ้านอะไรแบบนี้ทำงานกับครอบครัวที่บ้านอะไรแบบนี้อาจจะหมายถึงช่วงห่วงแห่งเวลาในการที่คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในการค้าการขายแล้วก็ยิ่งคุณขยันคุณก็ยิ่งได้นะคะถ้าเกี่ยวกับความรักล่ะหมายถึงอะไรไม่ได้หมายถึงว่าคนรักคู่ครองของคุณพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นเขาเป็นคนที่ขยันและใส่ใจในรายละเอียดเรื่องของการทำมาหากินเป็นอย่างมากพูดง่ายๆเลยว่าขยันทุ่มเทเรื่องของการหาเงินนะนั่นแหละนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของความรักนะคะ
ถ้าใครเป็นคนโสดก็ยังหมายถึงตัวตนของคุณเองนี่แหละที่จะได้บุคคลรอบข้างมาเมตตากรุณาเพราะว่าเขาเล็งเห็นความสามารถของคุณแล้วคุณเป็นคนขยันหมั่นเพียรเขาก็ยิ่งเมตตาแล้วก็ยิ่งช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายการเดินทางแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางหรือการได้รับข่าวสารอะไรบางสิ่งนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เล็งกับเดอะเดวิลจะเรียกพลาหูก็ใช่แหละพลังงานเดียวกันนั่นแหละนะคะพลังงานแห่งความรุ่มหลงมุมมองกับการเดินทางการท่องเที่ยวการอยากไปเที่ยวไหมบางทีคุณอาจจะหมดเงินคือแลกมาซึ่งความสุขบางทีคุณอาจจะแอบช้อปปิ้งอะไรที่เกี่ยวกับทางไกลเนี่ยนี่คือเกี่ยวกับพลังงานของการเดินทางไกลการได้รับข่าวสารทางไกลหรือการเดินทางก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เล็งกับเดอะเดวิลซึ่งความรุ่มหลงอย่างบางคนอาจจะแบบชอบออนไลน์ไม่หมอเนี่ยมันไม่หมอเลยชอบออนไลน์หมดเงินไปกับจุดนี้เพราะว่าอยู่ในเรือนมรณะซึ่งจบสิ้นหมดพัดภาคสูญเสียอะไรแบบเนี้ยหรืออาจจะหมายถึงคุณแลกซึ่งความสุขที่คุณลุ่มหลงมองกับการอยากจะไปทะเลไปน้ำตกไปภูเขาไปเที่ยวเผื่อไม่หมอด้วยนะพูดแล้วหมอก็อยากไปเที่ยวนะทุกคนก็ไปหาดูในออนไลน์เอาก็ได้นะคะในเมื่อเรานะคะไม่มีโอกาสไปเที่ยวแล้วก็ไปดูเอากับเพื่อนๆในจอนั่นแหละค่ะทีนี้พลังงานของการเดินทางเนี่ยคุณแน่นอนว่าคุณอาจจะหมดไปเกี่ยวกับการจับจ่ายกับการเดินทางหมดไม่หมอถ้ามาหมอจะต้องได้ขับรถต้องซื้อขนมมากินในรถอะไรแบบนี้ก็หมดเงินกับค่าขนมและหรือหมดเงินกับการเติมน้ำมันหรืออะไรแบบนั้นนะคะจะเป็นภาวะของการหมดเกี่ยวกับการเดินทางแต่ว่ามันจะแลกซึ่งความสุขนะไม่ได้เป็นพลังงานร้ายที่จะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรที่ไม่ดีหรอกนะคะเพื่อนๆเพียงแต่มันอาจจะเป็นพลังงานที่คุณจะลุ่มหลงกับการจับจ่ายหมดเงินไปกับจุดเนี้ยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะถ้าใครที่จะเดินทางไกลหรือมีเกณฑ์แผนเรื่องของการไปท่องเที่ยวพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเป็นเด็ดขาดเลยเรียกแม่หมอไว้ด้วยเข้าใจแล้วนะจะไปได้ก็ดีนะก็เที่ยวเผื่อแม่หมอด้วยละกันนะหมอกระไดนะคะโอ้พลังงานของ6เหรียญยังหมายถึงว่าอยู่ในเรือนสุภะแต่ลิงกับไพ่พิเศษคือน้ำที่คุณจะขอบคุณนะคะเพื่อนๆคือน้ำเต็มแก้วแล้วขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งแล้วมีไพ่3 ดาบอยู่ทับกันนะคะในเรือนของราชาซึ่งหมายถึงว่าคุณเองจะไปอยู่ตรงไหนก็ช่างทำอะไรก็ช่างอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอผลประโยชน์ได้หมดแม้ว่าบางทีอาจจะได้ตรงนี้นิดนึงแต่ตรงนั้นมากหน่อยอะไรแบบนี้นะคะขอมีเกณฑ์การที่จะรุ่งเรืองโดยการพลังงานของการแบ่งปันคุณจะถูกแบ่งปันคุณจะถูกบุคคลที่คอยช่วยเหลือมาจากพลังงานที่คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนเหมือนกันชอบให้ผู้คนเหมือนกันนี่แหละพลังงานเหล่านี้มันก็จะสะท้อนย้อนมาแล้วไพ่ใบนี้6 เหรียญเล็งกับไพ่3 ดาบแต่เขาทับกับไพ่พิเศษเรียบร้อยนั่นหมายถึงว่าคุณจะขอบคุณแม้ว่าคุณคือความเป็นธรรมที่คุณจะได้รับซึ่งผลประโยชน์ความรุ่งเรืองของคุณน่ะได้ตรงนี้นิดนึงผสมผสานมาเป็นก้อนใหญ่อะไรแบบนี้นะคะคือเป็นภาวะของการได้ซึ่งผลประโยชน์คือเด่นๆเรื่องของการเงินที่คุณจะได้นะคะเพื่อนๆมาแบบราชาโชค6 ถ้วย8 เหรียญ6 เหรียญนะคะโอ้มีเกณฑ์การได้เดินทางเกี่ยวกับการงานหรืออาจจะหมายถึงไพ่ใบนี้เล็งกับราชาโชคซึ่งไพ่เพจออฟคัพซึ่งเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยการเดินทางหรือยังหมายถึงคุณจะเดินทางไปทำอะไรซึ่งได้เงินก้อนใหญ่หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของหน้าที่การงานมีคนจะเดินทางมาหาคุณไหมหรือจะเดินทางไปด้วยกันอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการบางทีอาจจะหมายถึงการได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการงานเพราะว่าในเรือนนี้คือเรือนกรรมะเกี่ยวกับการงานอาจจะเป็นคนที่ชอบสนุกชอบเดินทางรู้จักกับบุคคลมากหน้าหลายตาซึ่งทำให้คุณได้ซึ่งผลประโยชน์ได้เป็นอย่างดีเกี่ยวกับการเดินทางนะคะการงานสรุปว่าเรื่องของการงานถ้าคุณเรียนรู้จากการที่จะเข้าสังคมมากขึ้นเปิดประตูรับซึ่งความที่จะแบบเปิดใจนะคะเพื่อนๆไม่รู้แหละถ้าพูดถึงคนอื่นอาจจะชอบเข้ากับสังคมแต่แม่หมอคือถ้าถามถึงตัวแม่หมอเริ่มแบบชักอยากจะแบบอยู่กับตัวเองชอบทำอะไรเงียบๆอะไรแบบนี้อาจจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะ introvert อะไรแบบนี้นะนั่นแหละนะคะก็ภาวะของการที่คุณอาจจะเรื่องของการงานมีเกณฑ์การได้เดินทางแต่ได้เงินก้อนใหญ่เกี่ยวกับการเดินทางหรือยังหมายถึงเกี่ยวกับทางไกลการเงินของคุณผลประโยชน์งานทางไกลอาจทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่นะคะเพื่อนๆก้อนใหญ่แต่ละคนก็ต่างกันอย่างที่บอกไปแต่เขาเรียนกับราชาโชคซึ่งยังหมายถึงว่าคุณได้ซึ่งผลประโยชน์แน่อาชีพเสริมของคุณประตูทางออกมาแล้ว
ในเรือนของลาภะโชคลาภหรืออาชีพเสริมก็ได้นะคะ ประตูทางออกจะทำให้คุณสดใสแล้วมีชีวิตชีวาแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคนี่คือทางออกที่ทำให้คุณแบบรุ่งเรืองนะคะแล้วก็จะมีเล็งกับไพ่6 ถ้วยซึ่งยังหมายถึงว่าคุณเองจะถูกมอบการเริ่มต้นของคุณคุณจะถูกมอบความรักความสุขผลประโยชน์อะไรต่างๆเรื่องราวดีๆนี่คือประตูทางออกและเล็งกับไพ่ที่ดีด้วยนะคะประตูทางออกสดใสมากนะคะเกี่ยวกับการมองการไกลการวางแผนคิดกล้าทำโลกทั้งใบอยู่ในมือของคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากขยับขยายคุณอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมคุณสามารถทำได้เนี่ยแล้วหากว่าการเริ่มต้นมีใครมาบอกซึ่งแนะนำซึ่งผลประโยชน์ทำอันนี้รวมกันไม่ทำอะไรร่วมกันไม่คุณทำเลยคุณตกลงเลยซึ่งมันเป็นทางออกที่ดีให้กับคุณจะถูกอุปถัมภ์คุณจะถูกโลกเขาเรียกว่าอะไรนะคือคิดทำอะไรไปอยู่ตรงไหนอะไรก็จะมีแต่คนคอยช่วยเหลือแล้วคนคอยส่งเสริมคุณจะมีทางออกเสมอนะคะชีวิตของคุณไม่มีทางตันแล้วเล็งกับไพ่6 ถ้วยเนี่ยซึ่งคุณจะทางออกเนี่ยมันสดใสมีความสุขแฮปปี้ได้ซึ่งผลประโยชน์แล้วไม่ได้ร้ายนะคะเป็นพลังงานที่ดีแล้วดีมากด้วยนะคะอุ้ยนะคะพลังงานดีจังประตูทางออกมาแล้วนะคะสำหรับประเทศไทยเราไม่มองห่วงประเทศนะหัวรักประเทศเด้อนะคิดการไกลไปถึงอย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณจะทำนั่นคือสิ่งที่คุณต้องตั้งรับและระมัดระวังก็คืออย่าใจดีจนเกินไปต้องตั้งรับและอย่าเชื่อใจอะไรง่ายๆอย่าเป็นคนที่ใจดีแล้วอ่อนแอแล้วยอมได้กับทุกสิ่งต้องลุกขึ้นมาสู้แล้วเข้มแข็งนะคะด้วยพลังงานแล้วก็กล้าคิดกล้าทำกล้าคิดออกจากกรอบในรูปแบบเดิมๆเนี่ยนะคะพลังงานเนี่ยพลังงานของไพ่3 คาถาก็อยู่ในเรือนของวีนาศซึ่งยังทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกับการที่แบบคิดออกไปจากเดิมๆอะไรแบบเนี้ยขอแค่ว่าคุณกล้าคิดกล้าทำวางแผนยืนอยู่ตรงนี้แต่มองกันไกลโลกทั้งใบอยู่ในอุ้งมือของคุณแล้วคุณสามารถทำอะไรก็ได้วางแผนได้ดีแล้วกันนะคะสามารถทำอาชีพเพิ่มเติมได้ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันคือพลังงานเด่นๆเรื่องอะไรเรื่องของผลประโยชน์การเงินที่คุณจะได้งานหลักดีงานเสริมดีนะคะถ้าถามถึงความรักก็ดีนะคะเพื่อนๆถามถึงความรักก็ดีเขาก็จะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินถ้าเป็นตัวตนของคุณเองคนเดียวคุณจะได้พลังงานมหาเสน่ห์จากการที่คุณยิ่งขยันยิ่งได้การเงินยิ่งได้ซึ่งผลประโยชน์สรุปแล้วว่าง่ายๆนะคะไพ่สำรับแรกเนี่ยคือไพ่ทาโร่แนะนำบอกว่าคุณจะได้อะไรดีๆคุณจะได้รับความสุขทุกอย่างชีวิตพลิกชะตาเปลี่ยนเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับความร่ำรวยมั่งคั่งจะเข้ามานั่นเองราชาโชคเนี่ยนะคะเด่นๆเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณจะได้คือความร่ำรวยเงินก้อนใหญ่เข้ามาเลยแน่นอนงานหลักดีงานเสริมยิ่งดีสดใสไปด้วยกันทั้งหมดคุณอาจจะเกิดปีมะสิงแต่บางสิ่งบางอย่างความเร็วแต่ละคนต่างกันช้าแต่เฉียบพลังงานของปีมะเสงเนี่ยบางคนอาจวนกลับไปทำงานเกี่ยวกับงานเก่าๆบางคนอาจจะวนกลับไปเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าหรือทำอะไรที่ช้าๆได้พลาเล่มงามนะเพื่อนๆเนี่ยแต่ว่าช้าต้องเฉียบนะต้องลุ่มลึกต้องแบบคือความฉลาดในตัวตนของคุณเองสำหรับชาวเมษนะคะบางทีอาจจะคิดอะไรแบบไวจนเกินไปทำอะไรไวจนเกินไปอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ช้าๆแล้วก็คิดไต่ตรองดีๆทีนี้พลังงานของปีมะเสงถ้าหากคุณเกิดปีมะเสงยังหมายถึงความโดดเด่นของคุณคือเกิดผู้ชายเกิดปีมะเสงจะตกทองนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองง่ายดายไปหมดนะคะไพ่พิเศษ2 สำรับสุดท้ายที่จะเปิดให้อย่างละ6 ใบนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลามากนะคะ6 ใบอย่างละ6 ใบรู้เรื่อง แค่2 รอบแรกก็รู้เรื่องแล้วนะคะว่าความร่ำรวยความมั่งคั่งจะมาหาคุณจะมาเยือนคุณแน่นอนแล้วการเริ่มต้นในครั้งนี้พวกเรือนปุตตะการเริ่มต้นใหม่ไอเดียใหม่แม้ว่ามีใครมาเสนอหรือมาให้ซึ่งความสุขอะไรที่จะมีคนเข้ามาหาคุณอาจจะเกี่ยวกับคนอายุน้อยก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าความรุ่งเรืองของคุณเพจเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับคนอายุน้อยร่วมด้วยก็ได้อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่จะเติบโตพลังงานของมหาสิทธิโชคนะคะเอาไปเลยความร่ำรวยไม่ใช่รวยธรรมดามหาศาลเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะใครที่ชอบสร้างทานบารมีหรือสร้างวิหารทานนะกุศลแรงมากกุศลใหญ่มากบางคนบอกว่าวิหารทานคืออะไรล่ะแม่หมอที่ต้องขออภัยนะเพื่อนคือแม่หมอก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ดีเลิศประเสริฐสีอะไรหรอกเพียงแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า
วิหารทานคืออะไรคือการสร้างวัดวาสร้างอะไรที่เกี่ยวกับคนที่ทำเพื่อสังคมก็ได้นะคะแต่ทีเนี้ยคือการสร้างวัดสร้างวานะสำเร็จเรื่องราวใหญ่ๆความมงคลเรื่องราวมงคลใหญ่ๆที่คุณจะได้รับนะแล้วลาภผลมหาศาลจะมาจากนี่แหละนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นนะคะอันนี้ก็คือการสร้างวัดวาอารามยิ่งถ้าเกิดใครสร้างแล้วคนเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชายิ่งเข้าไปกราบไหว้เขาเรียกว่าอินฟินิตี้ในบุญที่คุณจะได้นะคุณไม่มีสิ้นสุดคำว่าทำบุญในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องทำจนหมดเนื้อหมดตัวหรือคุณจะต้องทำเยอะๆทำตามแรงที่เราทำโดยการที่จะสละทานออกไปนะโดยที่เราไม่คาดหวังอะไรกลับมานั่นคือการให้ทานโดยแท้การสร้างทานบารมีก็มีหลายแบบบางคนอาจจะชอบตักบาตรใส่ทำบุญตักบาตรให้อาหารถวายภัตตาหารนะคะเพื่อนๆบางคนจะชอบสร้างวัดบางคนอาจจะชอบสร้างห้องน้ำให้วัดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการสร้างเขาเรียกอะไรวะบ้านนะคะก็เรียกว่า สร้างกุฏิสร้างอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างนะเพื่อนแม่หมอก็จะประมาณนั้นนะคะก็คือโชคลาภมหาศาลที่คุณจะต้องเตรียมตั้งรับคือบางคนอาจไม่เข้าใจหรอกว่าวิหารทานคืออะไรทีนี้อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะการที่เราทำบุญสร้างวิหารทานนะก็คือเมื่อเราไม่ได้อยู่ในภพชาติที่เราคิดดีทำดีแล้วเรามีโอกาสได้สร้างวิหารทานนั่นคือหมายถึงว่าคุณจะมีวิมานอยู่หลังจากเบื้องหน้าที่คุณไม่ได้อยู่ในภพมนุษย์แล้วโลกมนุษย์แล้วนะคะอุ้ยสร้างกันไว้เลยบาทสลึงเอาเป็นบาทแล้วกันนะเพื่อนจะได้เต็มบาท ยาวสลึงเลยนะทุกคนคือตามแรงกำลังในสิ่งที่เราทำนะเราสละออกไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะคะไม่ได้ทำบุญโดยการที่ว่าบางคนอาจทำบุญโดยแบบมีคนมาบอกบุญแล้วทำด้วยความเกรงใจหากเราไม่ชอบในแบบนั้นไม่ต้องทำนะคะเพื่อนๆเอาที่เราสบายใจแล้วเราพร้อมที่จะสละนะคะเพื่อนๆประมาณนั้นเลยการสร้างวัดนะเราร่วมกับเขาก็ได้แล้วในกองทุนวัดเราสร้างรวมกับเขา5 บาท10 บาทตามแรงกำลังของเราก็ได้ที่เราอยากจะทำนะคะเราทำบุญแล้วอย่าคาดหวังเราทำบุญไปแล้วเราได้บุญแล้วเหนือสิ่งอื่นใดเวลาที่เราทำบุญเรานึกถึงพระพุทธองค์สูงสุดไปเลยนะคะไม่ต้องไปนึกถึงอะไรอย่างอื่นนะคะนั่นคือหมายถึงว่าเราได้บุญแล้วแต่อย่าไปคิดน้อยใจว่าเราทำบุญไปแล้วเห็นข่าวที่ออกมาว่าเป็นเงินไปอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอย่าไปคิดนะคะเพื่อนๆเราเป็นชาวพุทธเราจะต้องดำรงรักษาไว้ซึ่งให้พระพุทธศาสนายังต้องคงอยู่ไปคนก็มีทั้งดีไม่ดีพระก็มาจากคนก็มาเป็นพระนั่นแหละนะคะไม่ใช่แบบเป็นพระพุทธองค์หรือพระพุทธรูปที่แบบแข็งไม่ได้มีหัวจิตหัวใจอะไรนะอันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆแม่หมอจะพูดเรื่องนี้เยอะเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะรำคาญนะคะมาจากสร้างวิหารทานโดยแท้ ยืดเยื้อเลยนะต้องขออภัยนะคะทุกคนคือบางคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจจริงๆนะการละทานนะคะเหตุให้ภัยพิบัติหรือว่าเรื่องของการได้มาแล้วหมดไปปุ๊บบางคนอาจจะลงทุนปุ๊บลงได้มาก้อนใหญ่แล้วหมดไปปุ๊บเลยหมดกับการลงทุนหรืออะไรแบบเนี้ยตั้งรับและระมัดระวังให้ดีนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะตั้งรับระมัดระวังเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาตินะเพื่อนๆการละทานก็คือลมอาจจะมาพัดพังเข้าคลองอะไรแบบนี้นะคะต้องระมัดระวังช่วงเวลานี้ก็ฤดูฝนเนาะเพื่อนๆก็ยังอยู่ในฤดูฝนอยู่แม้ว่าฤดูไหนก็ตามภัยธรรมชาติมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันมาจากอะไรมาจากเราทุกคนกว่าเราจะได้เสื้อมากว่าเราจะได้ของแต่ละบางอย่างมาเราต้องถลุงธรรมชาติไปเท่าไหร่อันนี้จริงอันนี้เรื่องของความเป็นจริงที่เราทุกคนต้องยอมรับคือเราอยากรวยมากแค่ไหนเราอยากมั่งมีสักแค่ไหนอย่าลืมนะไอ้สิ่งที่เราอยากนั้นมันเปลี่ยนเบียนธรรมชาติทั้งนั้นจริงๆเพื่อนๆถ้าเกิดอันนี้ไม่รู้แหละนะเพื่อนก็คือหากบางสิ่งอย่างที่เราตื่นรู้สำนึกคุณต่อธรรมชาติแล้วเรามีอะไรที่สร้างเพื่อทดแทนในสิ่งที่เราเอามาใช้ได้นะหรือเราช่วยกันแบบทำนุบำรุงและรักษานะเพื่อให้ลูกหลานของเราได้ใช้ทรัพยากรนะสืบต่อไปนะเพื่อนลูกหลานเราก็จะได้ไม่อดไม่อยากนะคะ
นั่นนำเงินนับทองเอาไปเลยนี่นะคะกระดุมพระพบเรือนกระดุมพระของคุณเมื่อกี้นี้เป็นเรือนเป็นเดอะเดวิลขึ้นมาคือความลุ่มหลงคุณจะลุ่มหลงกับการหาเงินคุณจะไม่ได้ใส่ใจกับอะไรหรอกตอนนี้เป็นช่วงห่วงเวลาในการ make money ของคุณนั่นแหละหาเงินหาทองอะไรแบบนั้นนั่นแหละแต่ทุกอย่างมันก็เป็นดาบสองคมอย่างที่ทิพย์แนะนำบอกไปเมื่อกี้นี่แหละว่าเราอยากรวยสักแค่ไหนก็อย่าหมายถึงเราก็เบียดเบียนธรรมชาติมากเท่านั้นนี่คือข้อเท็จจริงจริงๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยกว่าเราจะได้ยาดมมาเราต้องเนี่ยเราก็ต้องปลูกอะไรนะต้น คือยางพาราบางสิ่งบางอย่างคือเราปลูกทดแทนได้กับสิ่งที่เราต้องเอามาใช้อะมันก็เป็นสิ่งดีแต่บางอย่างอะสิซึ่งมันใช้ปุ๊บแล้วมันไม่สามารถหามาทดแทนได้อันนั้นอะอันนี้น่าสงสารโลกใบนี้อะเพราะว่าแล้วสุดท้ายธรรมชาติเขาก็ลงโทษเราทุกคนนะคะนี่แม่หมอเขาไม่ได้แม่หมาก็แม่หมอก็แม่หมา แม่หมานี่แหละแม่หมอก็คนหนึ่งนี่แหละทำธรรมชาติก็จะลงโทษแม่หมอนี่แหละแม่หมอก็มาเบียดเบียนซึ่งธรรมชาติเหมือนกันคนหนึ่งเหมือนกันนี่แหละนะคะ บอดมืดมิดสำหรับบางคนหาหนทางออกไม่ได้หากถ้าเราหาหนทางออกไม่ได้หลับตาสักพักนิ่งสงบและเยือกเย็นไว้ก่อนนะคะและเมื่อเราเกิดมีสติเราจะมีสมาธิและเราจะเกิดปัญญาในการมาจัดการมาพิจารณาในการจัดการกับทุกปัญหาที่คุณยังหาหนทางออกไม่ได้คุณจะเห็นแสงแห่งปัญญาในตัวตนของคุณเองส่องนำทางให้กับคุณเห็นทางออกอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่า สิ่งที่ต้องเตรียมตั้งรับระมัดระวังก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติหรือว่าความเร็วของหัวใจความรู้สึกก็ได้นะคะบางคนอาจจะแบบไม่มั่นคงนะอยากทำอันนี้แวบอยากทำอันนี้แวบยังไม่ได้ผ่าน3 เดือนไปเลยแต่ยังไม่มีความอดทนนะเพราะว่าการละทันก็ยังหมายถึงความเร็วของของเอ่อไม่หนักแน่นในเฉพาะในความรู้สึกนะคะเพื่อนๆต้องแบบนั้นก็ได้นะคะสำหรับบางคนเพราะว่ามีไพ่ท็อกซิกขึ้นมาเป็นไพ่บอร์ดมืดมิดนะคะมีศัตรูและอุปสรรคอย่างที่บอกไปว่าอย่าลืมนะหากคุณเป็นคนที่ใจดีมันไม่ได้หมายทุกคนจะใจดีกับคุณเสมอไปยิ่งคุณช่วยเหลือแล้วยิ่งคุณยอมได้เพื่อสังคมหรือยอมได้ประเทศอื่นๆถ้าคุณเป็นเช่นนั้นถ้าคุณไม่รู้สึกต้องลุกขึ้นมาสู้คุณก็จะโดนเบียดเบียนแบบนี้อยู่ล่ำไปอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอะไรที่เราควรช่วยอะไรที่เราควรที่จะต้องมาแบกในเรื่องของตัวตนของเราเองค่ะการงานของเราแบกซึ่งผลประโยชน์ของเราแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะพูดแบบนี้ให้เป็นบุคคลที่เห็นแก่ตัวแล้วไม่ได้ทำเพื่อสังคมนะคะเพื่อนๆก็ยังต้องทำเพื่อสังคมเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานั่นแหละนะคะเพื่อความสุขที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคือความรู้รักสามัคคีและปรองดองกันนะคะแต่ว่าหากถ้าเราเป็นคนใจดีเกินไปโลกใบนี้มันก็อาจจะแบบโหดร้ายกับคนที่ใจดีนะคะเพื่อนๆดังนั้นเราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ต้องแต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะอโยบนาจะหมายถึงว่าคุณไปอยู่ในที่ที่สุ่มเสี่ยงและอย่าลืมนะว่าไพ่ The Devil คือความลุ่มหลงมัวเมา อย่างที่แม่หมอบอกไปเตือนไปว่าหากคุณไปลุ่มหลงมัวเมาหรือไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันไม่ดีผิดกฎหมายผิดศีลธรรมจริยธรรมหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาในสิ่งที่จะตามมาคือได้ไม่คุ้มเสียแหละพูดง่ายๆนะคะหรือใครไปอยู่ในสถานที่อโคจรแบบนี้ก็อาจจะโดนลุ่มหลงของคนอื่นเขาอะไรแบบนั้นนะคะมันอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีอุปสรรคในเรื่องของคู่แข่งอะไรแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะใครไม่มีอุปสรรคมันไม่ใช่แล้วนะคะการมีอุปสรรคมันจะทำให้เราเติบโตและเติบใหญ่มากขึ้นแล้วคุณจะได้ขอบคุณกับทุกอุปสรรคกันแหละเพราะว่าไพ่ในเรือนของสหัสช้านะคะเป็น3 ดาบแต่มันทับไพ่พิเศษนะคะเพื่อนทับไพ่ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆที่ให้รับเมื่อมีตาแล้วใช่แล้วนะคะพลังงานในการขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งนี่แหละไม่ว่าดีไม่ดีทีนี้ไพ่สำหรับสุดท้ายเป็นไพ่นิยมมูนะคะเพื่อนๆอยากออกก็ออกซะนะหลวงพ่อแขนลายค่ะคุณจะแคล้วคลาดจากภัยพิบัติจากภัยอันตรายทั้งปวงคุณจะปลอดภัยและมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหรือเรียกได้ว่ายกฐานะยกระดับในเรื่องของความร่ำรวยความมั่งคั่งยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งของคุณนี่แหละนะคะมีเกณฑ์การได้อย่างในเรือนของเมื่อกี้นี้นะคะ6 เหรียญเป็นเรือนของสุภะยังหมายถึงว่าไปตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ซึ่งผลประโยชน์ทุกที่ทางนั่นแหละนะคะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายอยู่ดีแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคคุณจะมีสติและจะยึดมั่นอยู่ในการใช้ปัญญาในการที่จะมาพิจารณางานเก่านะคะแล้วก็จะปรับปรุงแล้วก็ไม่ได้ทำในรูปแบบเดิมๆจะเปลี่ยนใหม่
ในเรื่องของการทำการงานของคุณนะคะเพื่อนๆ มีศักยภาพในการปรับปรุงและแก้ไขการงานมาโจ้นะคะการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางน้ำคุณก็จะปลอดภัยนะสำหรับพลังงานของการรอดพ้นจากภัยพิบัติหรือรอดพ้นจากเรื่องของเคราะห์กรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะบริวารช่วยเหลือธุรกิจการเกี่ยวกับการคมนาคมก็ได้นะคะธุรกิจเกี่ยวกับทางน้ำก็ได้หรือเกี่ยวกับน้ำก็ได้นะคะเรียกได้ว่าจะมีบริวารมีคนคอยช่วยต่อให้ว่าคุณทำด้วยตัวตนของคุณเองบริวารไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีพ่อบ้านแม่บ้านหรือคนงานในหน้าที่การงานเสมอไปยังหมายถึงว่าถ้าคุณไปทำอะไรสักอย่างที่ออกไปในสังคมหรือว่าสมมติว่าคุณไปแบบโรงพยาบาลไปโรงเรียนไปสถานที่ใดก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับสังคมนะคุณจะถูกคนที่อายุน้อยหรือคนที่มีวัยวุฒิน้อยกว่าคุณก็ได้อ่อนกว่าคุณก็ได้นะเพื่อนๆทั้งเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของอายุที่อ่อนกว่าคุณนะคะเขาอาจจะมาคอยส่งเสริมคอยซัพพอร์ตคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะสักปอเซียนวาจาศักดิ์สิทธิ์แต่หากถ้าจะวาจาศักดิ์สิทธิ์คุณเองอาจจะต้องเป็นบุคคลที่รักษาศีลทั้ง5แล้วเน้นเรื่องของวาทวาจาและบางคนอาจจะแบบตัวตนของชาวเนตรบางคนอาจจะถือกรรมบท10ด้วยซ้ำเพราะว่ากรรมบท10นะในเรื่องของวาจาหลายข้อเลยทีเดียวแล้วทำให้คุณเป็นบุคคลที่วาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรเป็นคนมีบุคคลเชื่อและเคารพศรัทธาในตัวตนของคุณเองแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ถือสาใครนะว่าต่อให้ใครจะมาพูดดูหมิ่นดูแคลนคุณกล่าวหาว่าร้ายหรือติฉินนินทาหรืออะไรแบบเนี้ยคุณจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะอะไรแบบนั้นแล้วก็ไม่ถือสาหรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับมีลาภยศสรรเสริญแต่คุณไม่ถือนะคะคุณจะเป็นคนที่เดินทางสายมัชฌิมานะคะเพื่อนๆเดินทางสายกลางแล้วทำตัวง่ายๆทำตัวเรียบง่ายอะไรแบบนี้นะคะในชีวิตของคุณไม่ถือต่อให้จะมียศแต่ก็ไม่ถือยศไม่ถือตัวไม่ถือตนนะคะนี่แหละหัวใจของไทยโดยแท้เพื่อนๆนะคะอย่างที่บอกไปว่าไม่ถืออะไรหรอกนะคะคนไทยเป็นคนที่ใจดีนะคะดวงเมืองประเทศไทยก็คนไทยนั่นแหละนะเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่าไม่ทำอะไรใครก่อนแต่อย่ามาทำนะเนี่ยนะไม่เอาถึงขั้นเด็ดขาดนะหมายถึงข้างบ้านข้างเรือนนะคะบ้านเรือนข้างๆนั่นแหละนะวัดมหาธาตุนะคะศูนย์กลางไม่เสื่อมสลายนะคะงอกเงยการรู้รักสามัคคีและการปรองดองการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะกระจุกอยู่ตรงกลางเนี่ยการเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะคะศูนย์รวมศูนย์กลางและจะงอกเงยในสิ่งที่ดีมีความแบบเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้านะคะทิพย์ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าการงานถ้าเกิดใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรสีเทาทำให้งานเหล่านั้นอาจจะถูกมีปัญหาอุปสรรคก็คือได้ไม่คุ้มเสียนั่นแหละนะเพราะที่มองดูแต่ว่าใครที่ทำงานดีไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในการจัดการในเรื่องของหน้าที่การงานบ้างแต่ว่าก็จะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะเพื่อนๆพลังงานของพระพุทธรูปไดบุสึนะคะการร่วมแรงการรู้รักสามัคคีและปองดองก็ยังเน้นในเรื่องของพลังงานเห็นไหมอย่างที่แบบเจอเรื่องเหตุการณ์เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อนๆที่มีปัญหากับข้างบ้านนะคะประเทศข้างบ้านนั่นแหละคนไทยยังรู้รักสามัคคีและปองดองร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าน่านับถือมากนะคะซึ่งน้ำใจเลยการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันคือพูดง่ายๆว่าทุกวันเนี่ยสื่อโซเชียลทำให้คนเราเรียนรู้หรือเก่งมากขึ้นหรือว่าฉลาดขึ้นพูดง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะคะรู้เท่าทันอะไรแบบนั้นนะคะความสุขความสมบูรณ์ผ่านพ้นจากวิกฤตทั้งปวงนะคะเพื่อนๆนะคะสุดท้ายค่ะเจ้ากงหมิงนะคะเพื่อนๆชัยซิงเอี้ยบางปูนะคะคุณจะมีสภาวะของการเป็นผู้นำใครมีลูกหนี้สามารถทวงหนี้ได้นะคะไม่ได้ทวงเผื่อไม่หมอด้วยนะควบคุมพละกำลังได้ด้วยนะคะการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดเห็นไหมที่บอกแล้วว่าคุณจะไม่อ่อนแอต่อไปอะไรที่คุณเคยพลาดเคยพังเคยถูกอารัฐเอาเปรียบถูกกระทำถูกทำร้ายคุณจะลุกขึ้นมาสู้เนี่ยเหมือนดวงเมืองประเทศไทยของเรานี่แหละนะคะซึ่ง
จะไม่ยอมให้ใครมารัดระเบียบอีกต่อไปแล้วในช่วงเวลาเนี้ยนะคะคุณจะลุกขึ้นมาสู้เหมือนอย่างบางประเทศที่เขาบอกว่าถ้าล้ำเส้นเขาปุ๊บนะมาสิเดี๋ยวยึดเลยหรือแบบจะเอาให้หนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลุกขึ้นสู้แล้วแบบเนี่ยจัดการได้กับทุกอย่างนะคะมีแน่อุปสรรคไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะถ้าถามถึงดวงเมืองประเทศไทยที่ภายใน6 เดือนนะมันจะมีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันหรือแม้กระทั่งชาวเมษน่ะใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ลุ่มหลงในสิ่งที่ว่าผิดออกจากกรอบมานะคะเพื่อนถ้าใครไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะบอกจริงๆเหรอแม่หมอดวงจะรวยขึ้นเหรอดวงจะดีขึ้นเหรอก็นี่ไงแต่คุณจะต้องทำนะในสิ่งที่ว่าบางคนอาจจะเป็นบุญบารมีที่คุณเคยสร้างมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติอาจจะเป็นคนที่ชอบสร้างวัดสร้างวาสร้างวิหารทานไว้อะไรแบบเนี้ยหรือสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ที่ว่าคนอื่นสามารถใช้เป็นสาธารณประโยชน์ที่คนอื่นได้ใช้กันเยอะๆนะคุณก็จะได้บุญไม่หยุดเขาเรียกว่าอะไรนะบุญหลั่งไหลมาเสมอที่หลังจากที่ใครมาต่อใครมาใช้น่ะนะคะเอาง่ายๆว่าเวลาที่คุณไปวัดแล้วคุณสร้างวัดสร้างแบบห้องน้ำวัดก็ได้นะเพื่อนเวลาแบบคนไปวัดได้ปลดทุกข์หรืออะไรแบบเนี้ยนั่นแหละนั่นคือความสุขหรือวัดเวลาสร้างโบสถ์อะไรแบบเนี้ยแล้วคนได้ไปนั่งแบบทำบุญอยู่ในโบสถ์ในศาลาหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีเรื่องราวดีๆที่เพื่อนๆชาวเมียนน่ะที่จะได้รับน่ะคือโชคลาภเด่นๆเลยเรื่องของโชคลาภปัญหาอุปสรรคมีไหมมีแต่คุณจะก้าวข้ามกันผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้เรียกได้ว่าคุณไม่หยุดอยู่กับที่แน่นอนพลังงานของคุณน่ะนะคะเพื่อนๆภาวะของการเป็นผู้นำล้มลุกคลุกคลานและไปต่อได้เสมอดวงเมืองประเทศไทยก็เป็นเช่นนั้นแหละเราก็จะไปต่อด้วยกันนะคะเพื่อนๆสู้ๆนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนแล้วแม่หมอเองก็สู้เหมือนกันนะคะทุกคน สู้ไปด้วยกันแล้วก็ขอให้ประเทศไทยของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้ผ่านพ้นจากทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะแต่ไว้ใจไม่ได้หรอกเพราะพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะเพื่อน3 ดาบทับไพ่ขอบคุณก็จริงแต่คือไว้ใจไม่ได้ปวดใจยังแปลบนั่นแหละนะเนี่ยเดี๋ยวมันยังขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะอะไรที่เราแบบก็ต้องระมัดระวังกันไปเนาะอย่างว่านั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกนะคะทุกคนมองเป็นธรรมดาก็จะได้เบาบางใจไปบ้างแต่หากเราวิตกกังวลจนเกินไปจนเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยก็ไม่ไหวนะคะทุกคนโอเคเราก็ต้องเดินทางกันไปต่อนะคะเพื่อนๆใครเหนื่อยนักก็พักก่อนไม่เป็นไรแล้วก็ลุกขึ้นสู้แต่อย่าพักนานนะคะเพื่อนๆอย่าขี้เกียจแบบได้หมอนะ วันนี้หมอก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษที่น่ารักทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงสมหวังในรักแท้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบประกอบได้ทำกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆวันนี้ติการบ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะทุกคนสู้ๆนะบ๊ายบายนะคะหากแม่หมอพูดอะไรผิดพลาดหรือว่าอ่านอะไรที่มันผิดพลาดไปแม่หมอก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ